น้องไปแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวกับผู้ช่วยใต้แล้วครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมดาวเทียมกล่องดาวเทียมสัญญาณนะครับมีปัญหาจานไม่ตรงนะครับ S9 นะครับ S9 OTA แต่ก็มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็มีช่างเข้ามาเอากล่องไปปรากฏว่านี่ครับเดี๋ยวช่างแมวก็เกือบหลงประเด็นแล้วเมื่อกี้นี่นะครับไปอัพช่องนะครับสัญญาณมาเป็นระบบ KU band นะครับแต่จานลูกค้าใช้อยู่เป็น C band นะครับความถี่ต้องเป็น05150นะครับอันนี้เป็น KU band นะเนี่ยนะความถี่เป็นเซีย122355นะครับซิมูเลต30,000นะครับแนวการล็อกแนวฮอนะครับ22เทเปิดนะครับปรับให้ตายก็ไม่มีสัญญาณนะครับนั้นช่างแมวก็เอากล่อง S2 มาเรียงเอามาเสียบระบบC band กันนะครับเพื่อจะปรับจานนะครับระวังนะครับเจอช่างในการวางยาแล้วช่างแมวก็หลงประเด็นแล้วเนี่ยว่าอย่าลืมดูความถี่หัวนะครับผมก็บอกเลยให้เสียงค่าความถี่ไหมนี่ก็พูดอยู่เลยตลอดผมพูดไหมถามน่ะผมพูดว่าค่าอะไรความถี่แล้วจ้าถอดปลั๊กอันเก่ากันอะไรมาดูสิมาหรือยังเสียงลดเลยเปลี่ยนช่องไปลงดีครับเป็นความถี่ที่หมดเลยก็ได้จะรับได้เลยค่ะต้องไปขยับจานหน่อยเนาะไม่มีสัญญาณเดียวมันไม่มีแล้วค่ะเราเป็นจานดำอยู่นะช่อง5นะโอ้นี่ไงก็มาแล้วไงสัญญาณมาแล้วไงใส่กล่องนี้ไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวต้องปรับจานให้ได้ก่อนอันนี้เท่าไหร่บ้าง23หน้ามันไม่ขึ้นสักทีมันก็ขึ้น45 39ต้องปรับให้แรงกว่านี้อีกเหมือนเขาเบื้องบนแรงถึงนี่เตรียมเครื่องเทสมาเลยไม่ต้องใส่หัวเลยเดี๋ยวนั่นมาต้าเดี๋ยวดูช่องหนึ่งกันมันสัญญาณมันอ่อนอยู่ฝนก็จะตกอีกนะตกยังแล้วหนาวขึ้น60เลยเป็น60เลยแต่ว่าความฝันบอกว่าอยากจะเป็นช่องไหนอ่อนช่อง3ลิขสิทธิ์เสียงไม่มีสัญญาณปรับสิครับสัญญาณอ่อนอยู่ครับนี่ช่องที่แรงๆกัน7นะเมื่อกี้ครอบครัวนี้ก็คือส่งเสริมทางนี้เลยมี65อยู่ช่องอะไรวะเนี่ยแนวรับแนวฮอนี่หว่านี่ก็แรงอยู่นะจานอาจจะยังไม่ตรงนะครับกล้องไว้ป่ะจานกันกล้องเอาไปไม่กล้องไปเดี๋ยวต้าเดี๋ยวเปลี่ยนหัวนี่กลับก่อนหัวเดิมกลับก่อนไปเราเปลี่ยนหัวคนไงเอานี่ถ่ายไงขึ้นแล้วครับขึ้นกระไดแล้วครับตกมาผมซ้ำแน่นอนครับไม่ต้องห่วงอีโคเป็นต้าล็อกไว้ก่อนเห็นแล้วต้าไม่ถนัดมืดดำเลยเนี่ยเส้นก็ค้างอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเดินเขากลับกันช่างเกือบลงประเด็นเดี๋ยวต้องขีดนี่ก่อนนะครับขีดไว้ก่อนมาตำแหน่งนี้ก่อนต่อทำไว้นี่ก็มาเจาะยึดใหม่นะครับนี่เสามันเอียงด้วยเปลี่ยนหัวเดิมกลับกันนะครับโอ้ฟ้ามืดมานะครับมืดดำนะน้องนี่ต้าถ่ายเยอะหัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะเมื่อกี้
ลืมดูค่า L&D เรียบร้อยเลยมีช่างมาทำก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ช่างฝีมือสักจักกาจมากเลย อ้าวพูดไม่ดีออกคลิปไหมนี่ ไม่ดีตรงไหนอะฝีมือจักกาจเฉยๆวางยาง งานได้ เครื่องไปอัพแล้วลงประเด็นนะครับเสียบจานเล็ก หมวก นี่ก็ตั้ง240นะครับเลื่อนลงประมาณ38ผ่ากลางจานนะครับ เห็นไหมตา เห็นมืดเห็นแต่เงาดำๆตะคุ่มเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างแอบแฝงมาอันนี้เข้ามานี่ เอาเข้าไป เปิดดีป่ะ เดี๋ยวอายุ โอเคครับนี่นะพอเห็นนะฝนตกฟ้าร้องแล้วมืดนะครับรีบแล้วใส่หัวเดิมกลับกันดูว่าอ๋อมีปัญหาด้วยไหมนี่ได้กล่องรีเซิร์ฟเวอร์วางยานี่เองนะครับโอเคครอบแล้วครอบหมวกเลยนะครับ มีน้ำย้อยแล้ว โอเคนะครับได้นะครับดีใน1.5นะครับตัวนี้เกินปรับก็มาที่รอยเดิมที่ขีดไว้นะครับที่รับสัญญาณได้แล้วนะครับนี่แหวนเขาประกอบผิดเลยนะช่างเก่าประกอบผิดจริงๆแหวนต้องมาใส่นี่นะครับตายมาตายลองมือเดี๋ยวขอย้ายก่อนก็ไหนๆแล้วขอเปลี่ยนลักกันโอ้ยังปรับไอ้นี่ใหม่อีกลงไปดูสัญญาณไปประมาณนี้เลยแก้ลงไปดูสัญญาณก่อนมีสัญญาณนะโทรลงไปโอเคขอปรับจานนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยดูสัญญาณเสร็จอีกทีประมาณนี้แองเกิลจับแองเกิลก็ไม่ค่อยดีปรับนะครับเป็นไงตอนนี้ประมาณ25-30แล้วแองเกิลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะได้หาซื้อแองเกิลใหม่อยู่ใช้ได้ก็โอเคครับเป็นแนวทางแล้วกันโอเคขอปรับจานกันครับ